สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกนะคะในรายการ5 minutes meal ทำอาหารง่ายๆภายใน5 นาทีวันนี้เราจะมาทำเมนูแสนง่ายคือของหวานไทยรวมมิตรของเรานะคะมาลองทำกันเลยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมนูที่เราจะนำเสนอที่เราทำเสร็จออกมาแล้วก็คือของหวานรวมมิตรของประเทศไทยเรานั่นเองไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเหมือนกันทำครั้งแรกลองชิมกันเลย
หมดแล้ว
ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องทำอาหารง่ายๆภายใน5 นาที5 minutes meal และช่องทางการแพทย์ตุกสรีชาแนลที่แปลภาษาอยู่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ